มาเก็บมักเมาจ้าทุกคนนี่มักเมาจ้านี่ดอกจ้านี่สิเอาไปกินจ้าสิเอาไปตำเนาะแซ่บจ้านี่ทุกคนนี่มักเมาดกมากเลยจ้าทุกคนมักเมาดกยังคักเลยจ้านี่ดกเลยดกมากเลยค่ะทุกคนมักเมาดกยังคักได้จ้ะทุกคนเนาะมันจะให้จะมาเก็บเอาจ้ะนี่พวงนี่ยังดกเลยเราจะเอาไปกินกันมันเด็ดเลยจ้ะกำลังตำแซ่บนะคะทุกคนอย่างเงี้ยนะกำลังตำแซ่บๆเลยพวงนี้ยิ่งดกแกทุกคนเนี่ยพวงนี้ยิ่งดกเลยตำแซ่บมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยพวงนี้ก็มีลูกสุกแล้วจ้ะทุกคนเราจะเอาไปตำกันแซ่บๆเลยนี่ค่ะทุกคนดกอย่างนี้ดกมากเลยค่ะทุกคนนี่จ้ะดกมากเลยพวงนี้ก็ดกค่ะทุกคนนี่ดกมากเลยจ้ะทุกคนดูนี่ตะพวงดกจ้ะทุกคนดกมากเลยจ้ะจะอ่อนนะจ๊ะเนาะทุกคนนะนี่จ้ะกิ่งเนี่ย3 พวงเลยนี่จ้ะนี่จ้ะทุกคนดกมากเลยค่ะคลิปนี้แม่โบก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่โบนี่แล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า